แม่พัดลมให้มา นู่นน้องวิ่งแล้ว ก็ถูกครบกระดาษเจอครบกระดาษ นี่ทางนี้ ดูครบกระดาษตัวใหญ่มากเลย How many there are? Two. ครบกระดาษไม่เป็น Two crocodile. ฮะต้องทำพันดีกว่านะ น้ำเค็มนะคะลูกจระเข้น้ำเค็มเราเป็นจระเข้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจระเข้น้ำเค็มจะเป็นจระเข้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีรายงานว่าจระเข้ที่พบในประเทศไทยมีขนาดนี้6 เมตร เจ้าใหญ่เนี่ยตัวนี้ชื่อเจ้าใหญ่นะลูกซึ่งอาศัยอยู่ในฟาร์มจระเข้สมุทรปราการโดยได้รับการจดบันทึกใน Guinness Book of ดี คือตัวนี้ เดี๋ยวจับ This is a พ่อถอดหลายตัวจังเลย Wow โอ้โห How many ตัวใหญ่มาก How many there are? One, two. กังวลหน่อยนะสิพ่อก็ได้ทู่ นี่ทำเบาๆเอาเลยนอนเขาก็ได้อยู่โน่นไม่ได้หรอก สาม พ่อถอด What's color? No. What is this? This is the turtle. What color? Yeah. Now what color is it? What color? What color? Blue.